Welcome to ตันชัดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตาลฉัดนะคะวันนี้ค่ะตาลจะพาเพื่อนๆนะคะมาวาดรูปตกแต่งกันซึ่งตาลเห็นหลายๆคนที่ชอบตกแต่งนะคะทั้งไดอารี่แล้วก็แพลนเนอร์วันนี้ก็เลยจะมาวาดรูปไว้ใช้ตกแต่งกันค่ะและที่สำคัญนะคะตาลก็ยังจะแจกด้วยนะ
อบคุณที่รับชมนะคะ ถ้ายังไงถ้าเกิดใครชอบนะก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะคะซึ่งตาลจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือใต้คลิปนี้เนาะก็เข้าไปดาวน์โหลดมาใช้กันเยอะๆนะคะ